ประหยัดทุกเม็ดดาราตลกเบอร์ต้นๆตัดใจควัก800ทาสีรถเองเนื่องด้วยสถานการณ์แบบนี้ใครๆก็ต้องประหยัดเงินกันให้มากถึงมากที่สุดใช่ไหมล่ะคะไม่เว้นแม้แต่ดาราคนดังหลายคนที่งานหดรายรับน้อยลงก็ต่างพากันควักเงินเก็บมาใช้กันบ้างและล่าสุดโหน่งชช่าก็ยังต้องประหยัดสุดๆเมื่อจะทำสีรถใหม่แต่เมื่อไปถามอู่เรียก 6,500 บาทเลยไม่เอาดีกว่าซื้อสีมาทาเองลงทุนเพียง800บาทโดยเจ้าตัวเผยว่าอู่พ่นสีเรียก 6,500 ก็เลยซื้อสีกระป๋องทา800จบเนียนกิฟไม่ใช่กิฟธรรมดานะกิฟโคคูณด้วยอดีขอขอบคุณข้อมูลจากที่ดี.com